รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยร้านท็อปเวิร์สรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวิร์ร้านสีรุ่งระวีเรื่องสีเรารู้จริงเพพอดสวนน้ำอุดรจุดพักผ่อนแห่งใหม่ของคุณและครอบครัวโตโยต้าชัวร์อุดรธานีชัวร์เหมือนใหม่ใครๆก็ซื้อได้มวนขาดกระโดดกระเดื่องนะอาจารย์เนาะข้ามวนอยู่เดี๋ยวไทยกับคุณผู้ชมสักก่อนนะอาจารย์เนาะถือการครับสวัสดีครับพบพ่อเจอกันอีกแล้วนะครับกับพ่อสองคนครับผมดีเจเอสหนุ่มเจ้าสำนักครับผมอาจารย์มนตรีของละครครับกับรายการครัวนัวชั่วหรือคอนอชอคืนความนัวให้กับประชาชนวันนี้รายการครัวนัวชั่วนะครับปฏิบัติการคืนความนัวให้กับประชาชนผมกับอาจารย์มนตรีมาพากันวนอยู่นี่นะครับอยู่ที่ร้านอาหารสบายเรือนแก้วอีมีไหมไม่มีเรือนแก้วครับร้านอาหารเรือนแก้วครับต้องขอบอกเลยว่าข้างในเนี่ยแม่แค่ได้ขับรถผ่านมาด้านหน้าจะรู้สึกว่ามวนเลยเด้อาจารย์ครับเป็นแต่ที่5 ปาร์ตี้แมนเพราะรู้ว่าข้างในเขามีอย่างกันนะครับแต่สนุกสนานมวนซื่นกันเต็มที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดน่ะบรรยากาศดีเนาะอาจารย์เนาะเย็นดีบรรยากาศดีแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันมีแสงสีแล้วก็ร่มรื่นเนาะจะให้รู้สึกว่าสนุกตารายการเรื่องในช่วงนี้ก็เลยอยากพาคุณผู้ชมมาเบิ่งว่าร้านอาหารเรือนแก้วมึงนี่มีอย่างดีครับนอกจากบรรยากาศดีแม่นครับดนตรีเหมือนแล้วครับรสชาติอาหารที่เป็นยังไงวันนี้ผมกับอาจารย์มนตรีสิพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารเรือนแก้วกันเพราะเป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับตามผมกับอาจารย์มนตรีมาเลยครับคุณผู้ชมมาเลยมาชั่วเมนูนัวชั่วสนับสนุนโดยร้านท็อปเวิร์สรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวิร์ร้านสีรุ่งระวีเรื่องสีเรารู้จริงเพพอดสวนน้ำอุดรจุดพักผ่อนแห่งใหม่ของคุณและครอบครัวโตโยต้าชัวร์อุดรธานีชัวร์เหมือนใหม่ใครๆก็ซื้อได้คุณผู้ชมครับและตอนนี้เจ้าของร้านอาหารเรือนแก้วอยู่กับผมกับอาจารย์มนตรีแล้วครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับคุณพี่แก้วหน่อยครับถือกับสวัสดีครับพี่แก้วครับสวัสดีครับผมครับพี่แก้วคนสวยของร้านอาหารเรือนแก้วครับผมน่ารักน้อยเจ้าของร้านน้อยจ้ะเนาะครับเดี๋ยวถามพี่แก้วก่อนเบื้องต้นเลยแล้วกันเนาะพี่แก้วครับว่าที่มาที่ไปของร้านอาหารเรือนแก้วนี่นะครับมีที่มาที่ไปจากไหนครับพี่แก้วเป็นแรงบันดาลใจของน้องชายค่ะแกไปทำงานญี่ปุ่นแล้วแกมีประสบการณ์อยากทำร้านอาหารค่ะก็เลยมาว่าบ้านโอเคบ้านก็ติดค่ะก็โอเคเลยค่ะไปญี่ปุ่นมากไปญี่ปุ่นมากไม่อยากเห็นครับที่นี่เปิดมาโดนไปไหนล่ะครับประมาณปีที่6แล้วค่ะโอ้อาจารย์เปิดได้5 ปี 6 ปีเนี่ยผมใช้ได้เด็ดบ่ธรรมดาอีก4 ปีกับ10 ปีโอ้ครับคันอีก90 ปีนี่กัน400แล้วเฮ้ยเนาะก็ไปไกลกันถือว่า5 ปี 6 ปีนี่บ่ธรรมดาครับเดี๋ยวพูดถึงว่า5-6 ปีที่เปิดมาที่พี่แก้วเปิดร้านนี้คิดว่ามีเสน่ห์อย่างที่เฮ็ดให้ดึงดูดใจลูกค้าร สชาติอาหารและความเป็นกันเองจ้ะ
ความเป็นกันเองนะรสชาติอาหารเหนือกว่าสิ่งอื่นใดสำหรับผมกับอาจารย์มุติมองแล้วเนี่ยคือบรรยากาศเนาะอาจารย์เนาะ ครับ โอ้ ครับ บรรยากาศดีบรรยากาศ บรรยากาศดีครับที่นี่เมนูอาหารที่ทั้งร้านเขาเฮ็ดนี่มีประเภทใดเนี่ย ครับ เป็นปลาสมุนไพรปลาเรือนแก้วปลาอกแตกประเภทเน้นปลาค่ะ แสดงว่าเมนูอาหาร เน้นประเภทปลา เป็นปลาทั้งเพื่อสุขภาพ ใช่ค่ะ ครับ ค่ะ เป็น มากินนี่อายุยืนนี่น่ะ เป็นอะไรก็ เอ้าปลาเนาะแมนครับฉลาดพร้อมได้เอ็ด แมนปะ แมน ปากเขาว่าฉลาด กินฮัดกินเด้อ แสดงมาเขาสองคนต้องมากินดูดู แม่น กินดูดูจะได้ฉลาดนะครับตอนนี้หลงหน้าหลงหลังปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเดือเดือดาอยู่ผมกับอาจารย์มุติสันเนี่ยเดี๋ยวขอถามพี่แก้วในอยว่าถ้าหากว่าลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเข้ามาแล้วนี่มีเมนูอะไรที่เป็นซิกเนเจอร์เมนูที่อยากจะแนะนำสำหรับทางร้านเรา ป จะ ลาปลาน้ำตกจ้ะ ปลาน้ำตก ปลาน้ำตกเอามาจะใส่มาแต่น้ำตกบ่ ปลาน้ำตกปะที่ปลา อาจจะเป็น เนี่ย ชื่อเมนู เป็นชื่อเมนูป่ะครับ ใช่ค่ะเป็นชื่อเมนู เป็นเทื่อแรก คล้ายๆลาบ เป็นเทื่อแรกที่เคยได้ยินนี่นี่ ถือว่าพวกคอยได้ยินครับเมนูนี่ถือว่า เออ เพิ่งเคยได้ยิน คล้ายๆลาบ โอ้คล้ายๆลับ แต่ว่าอยากเห็นเหรอนี่หวงบ่ครับ ถ้าเป็นรายการครัวนัวชัวร์เราไม่ห่วงสูตรค่ะเราจะบอกเคล็ดลับค่ะ เอ เฮ้ยเว้าดีนะฮะเอาล่ะครับถ้าหากว่าเจ้าของร้านเปิดทางมาแบบนี้ เราสองคนจะช้าอยู่ใหญ่ ไปด้วยกันสิ แมนครับ ไปเบิ่งสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านอาหารครัวเรือนแก้วกันเลยว่าป่าน้ำตกเป็นยังไง ครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับ มาเลยครับ คุณผู้ชมครับมื้อนี้ร้านอาหารเรือนแก้วหน่อยครับคุณพี่แก้วเนี่ยบ่ได้พาเขาเข้าไปในครัว ครับ ยกครัวออกมาข้างนอก โอ้ตั้งดี แมนเพื่อที่จะออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เบิ่งกันเลยว่าวิธีการเฮ็ดอาหารที่เป็นเมนูเนี่ย เห็น นะ ว่าป๊อปปิดป๊อปบังเลย พอกินก็บังเลย ครับ เอามาเฮ็ดแบบลงๆเลยหน่อยจ้ะเนาะ ครับ เอาละครับพี่แก้วครับถามเนี่ยว่ามื้อนี้แนะนำเมนูอย่างก่อนย้ำอีกทีหนึง ปลาน้ำตกจ้ะ ปลาน้ำตก ครับผมปลาน้ำตกมื้อนี้จากร้านเรือนแก้วนะครับ มีเสน่ห์แบบไหนถามพี่แก้วอีกทีหนึงเอ้า เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านไม่เหมือนใคร ครับผมถือว่าเป็นเมนูที่ซื้อกระแตกต่างแล้วนะอาจารย์เนาะ แม่นครับ เอาละครับอันนี้ถามพี่แก้วอีกทีหนึงนะว่าเมนูนี้ผู้ใดที่สิมาเฮ็ดให้เฮาได้ลองเบิ่งครับ กุ๊กค่ะ อ่า ถึงกุ๊กโต้ง กุ๊กโต้ง ค่ะ กุ๊กโต้งครับถือโอกาสสวัสดีครับกุ๊กครับ สวัสดีครับ โอ้โหเบิ่งหุ่นแล้วเป็น แต่ ไงครับ เห็น อาจาร น่า ย์ กินแซ่บ เบิ่งหุ่นแล้วก็เป็นแต่เฮ็ดน่ากินแซ่บครับคุณผู้ชมค ครั รับบ เบิ่งตั้งหุ่นรอดนะเอาเดี๋ยวนี่ครับให้อาจารย์ถามเนี่ยว่าในนั้น ครับบัดนี้คุยกับผู้เฮ็ดได้บัดนี้ แน่ๆ มาส่วนประกอบในการเฮ็ดเมนูนี่มีอหย่างเนี่ยครับ ครับแล้วอันดับแรกก็เป็นป่าก่อนนะครับป่าล่างสะอาดแล้วมาทอดหมูกรอบข้าวนี่ครับ แล้วก็พริกเผา2น้ำมะนาว3น้ำปลา4หอมแดงซอย5ตะไคร้6ข้าวคั่ว7พริกผงครับหอมซอยครับ และก็ยังมีผัก ผักเคียง ครับ ผักเคียงพร้อมอันนี้คือส่วนประกอบของการเฮ็ดน้ำปลาน้ำตก ครับ โอ้โหขันเบิ่งไปแล้วอาจารย์คล้ายๆในเรื่องของเครื่องปรุงเฮ็ดลาบเนาะอาจารย์เนาะ ทั้งลาบทั้งยำผสมกัน แมน เนาะ แต่สีสันสิออกมาจังไหนนั่น ครับ วิธีการเฮ็ดแบบไหนรสชาติสิแซ่บจังไหนเดี๋ยวนะครับเอามาปรุงกันช่วงหน้า หลังจากไปสนุกมวลซืนกัน ครับเขาจะไปตลาดก่อ อ่าน ไปสำรวจตลาดเบิงสะกอน แม่นครับ ว่าตลาดที่เขาสิพาไปมื้อนี้มีความสนุกมวลซืนสำไหน ครับเนี่ยอยู่ได้กินมีอย่างแน่ ราคาถึงแพงจังไหน ครับ เอาเป็นว่าเอาไปช่วงตลาดทุกชั่ว แล้วค่อยกลับมาปรุงเมนูกันเนาะ ครับ ครับผม คุณกำลังชมรายการครัวนัวชั่ว ช่วงตลาดถูกชัวร์สนับสนุนโดย ร้านท็อปเวิร์สรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวิร์ร้านสีรุ่งระวี เรื่องสีเรารู้จริง เพพอดส่วนน้ำอุดรจุดพักผ่อนแห่งใหม่ของคุณและครอบครัว คุณผู้ชมครับช่วงตลาดถูกชั่ววันนี้ผมกับอาจารย์มนตรีพาคุณ
คุณผู้ชมมาที่ ตลาดสดบ้านคำกิ่งครับ ครับผมแล้วเขาก็มาพร้อมกันกับตะกร้าคู่ใจ ท็อปเวิร์ ครับผมวันนี้เขาสองคนจะไปสำรวจว่าตลาดนี้ที่บอกว่ามีผู้คนหลายๆเนี่ย ครับของสิถึงสิแพงจังได แม่น ราคาเป็นจังได อ่า เป็นแต่จับแต่จ่ายไปกินบ่ เฮ้ยนะเพียงแค่คำว่าเราก็รู้สึกว่าโอ้คนคือขึ้นอยู่ได้ ครั นะ บ อาจารย์เนาะ ครับ มันมีเพียงแค่เขาสองคนใน แต่ มือ บ่ถึงกับเป็นตะฟอนใส่ดอกเกินกันเลย มันถึงกับขั้นว่าสิต้องฟ้อนใส่ เออ แต่ราคาสิถูกแค่ไหน ผมกับอาจารย์มนตรีจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสำรวจกันว่าตลาดนี้ถูกชั่วแน่นอนบ่ตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ ตามมาครับ มาครับอาจารย์ครับแม่น่าสะดุดตานี่ขนมนี่ เป็นยังบ่เคยเห็นบ่ บ่เคยเห็นเขาเอิ้นขนมยังครับแม่ ค่ะ ขนมยังครับแม่ บ้าบิด ขนมบ้าบิน โอ้ อันนี้ขนมบ้าบินแต่อันนี้แต่ว่าสองคนนี่บ้าบอ หวานคือกันวะ เออเป็นที่ไหนนี่ อันนี้มันใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล ครับ ขายที่ไหนครับแม่ 7 ชิ้น 20 บาท 7 ชิ้น 20 บาท ครับ จัง20 บาทลองชิมมึงได้ไหมเป็นที่ไหนผมเคยได้กินนี่จ้ะ เอาตอนหวานๆเลยเด้อ ฮะ หวานทุกตอนเลย อ๋อเอาตอนหวานๆเนี่ยวันที่ขนมหวานก็สิหวานเลยเนาะ จากแล้ว ครับผมได้แล้วครับ ขนมบ้าบินให้ มา คนสองคนบ้าบอ เบิร์เลย มาครับคุณผู้ชมครับมาเนี่ยถามแม่ค้าแผงนี้นะเป็นขายอย่างแน่เนี่ยครับสวัสดีครับนะครับขายอย่างแน่เนาะ หลายอย่างอยู่จ้า ขายอย่างอาทิเช่น นี่แหละจ้า นี่แหละแม่ แม่ค้าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของขายอย่างก็ได้ไปขายมังนาวพริกมันเกิดเกลือเนาะ หลายอย่างโพ ครับ ด ผมอันนี้เป็นหนังเนี่ยอันนี้ นี่กระเทียมจ้าก ระเจี๊ยบกระเจี๊ยบขึ้นเป็น บ่แม่นบักทั่วเละบ่ มันเกินหลายอย่างจ้า อันเดียวกัน ก เนาะ ระ ค เจี๊ รั ย บบ ขาวอะเนาะทั่วเละ ครับผมขายที่ไหนนะครับขายที่ไหน ทุกอย่าง10 บาทจ้าเมื่อกี้ ไม่ถือแค่ โอ้ถึงน้อยจังเนาะทุกอย่างนี่10 บาทครับคุณผู้ชมครับมักหยัง10 บาทใจายเลยหยิบเอาว่าถ้าไปมันหันไล่มันหยังน่ะ มันบักแตงให้จ้าแตงจริงจ้าแตงจริงจ้า แตง แต่จริงไม่ใช่โกหก ไม่ได้โกหกแตงนี้ไม่โกหกเพราะเขาคือแตงจริงครับผมถึกอยู่นะอาจารย์นะครับ มีแต่น้ำ จานละ ถึก 10 ครับมักน้ำนี่ก็ถึก10 บาทบ่ครับครับผมอันพานี่ก็10 บาทบ่ บาทจ้า จับซื้อกับ10 บาท ไปเดี๋ยวมื้อนี้เอาสำรวจนะครับนี่บวกเดียมกบบ่ได้ซุ่มนี่เยี่ยมได้หลายเนี่ยมาถึงล็อกนี่มาถึงแผงนี่โอ้โหอาจารย์เป็นหยังเนี่ยเป็นหยังเนี่ย เฮ็ด อันนี้เห็ดหยังครับแม่ เฮ็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกอ๋อ นี่ละโงก เห็ดละโงกมาเล่นป่ะครับเนี่ย ค่ะ บ่แม่น เฮ็ดพื้นบ้าน ใส่อันไหนเห็ดละโงก นี่ เดียวเนี่ยอ๋อขายที่ไหนครับแม่ 50 บาทค่ะ 10 บาทอาจารย์แล้วกินผู้เฒ่า ขี้ดินก็ขายน้ำดิ บอกเพิ่นเก็บมาใหม่ ดิ ๆเป็น รู้ ไร ยังไงว่ามันเก็บมาใหม่ เอานี่เดี๋ยวดินยังติดอยู่นี่มาสร้างพ่อแท้มักปะล่ะเอาวะเป็นจะได้บ่เป็นดาวบ่ ไม่ถือขั้นล่างใช่ไหม โอ้ ขั้นล่างแล้วว่ามีบ่ครับ อันล่างแล้วบ่มีหมอครับ อย่างแม่ต้มน้ำหวานแล้วเขากระเทศลงลาดเลยค่ะลาดแล้วเขาแตะลงไป ต้มน้ำฮ้อนไว้แล้วเขาก็เทราดแล้วก็ยำกินเลย บ่ค่ะ กินบ่ทันละได้ กินบ้านได้ค่ะล่างร้อนๆแล้วกันเขาจะเอาไปแกง ครับล้างแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้หวายผมบอกมาใหม่ๆเพิ่นบอกให้บ่มี เอา หนา ไป พร้อ สาร มอยาก ทิพเขาบ่ นะบ่แม่นอันสารติดก่อนมันต้องแก่อันนี้ ดี มันนอนๆเอาไปแกงนะแม่เนาะขายที่ไหนครับเนี่ย นะ ขายที่ไหนครับ มาละ50จ้า มา50 บาทถ้า เอา มัด อยู่นี่เดี๋ยว มัดนี่50 บาทถ้าบ่มัดนี่เป็นโลว่าซั่น ไปแกงเส้นน้ำใหม่สิ แล้วกินผู้เฒ่าพอกันได้อยู่ดอก กินหวาน จานให้ถามหน่อยอันนี้คืออย่างนี้ครับเนี่ย อักขี้เล็กจ้ะ ฮะ ๆตะขี้เหล็กต้ม เอาพี่แม่คืออารมณ์ดีแท้โอ้ย แม่ค้าแล้วอารมณ์ดีนะ แม่ค่ะอารมณ์ดีถามยังไงล่ะเฮ้ยอยู่แม่ พูดคืออายเว้า มาจะมีพ่อ เราอยากอายวะ แรกอายเว้านะ บ่สุภาพต้องเงินบ้านไหนครับสุภาพ คุณจันละเล็ก คุณจะละเหล็กบุ้ยเป็นนั่นไหนมาเนี่ย อันนี้ไม่หนังใส่ในเขียวๆนี่แม่ ทักแป้นจ้ะ ฮะ ทักแป้น สมพักแป้น เป็นสมผักแป้นครับผมว่ากินเดี๋ยวของเต่า ข้าเขียวอีกแล้ว ข้าวเขียวอีกแล้วนะข้าวเขียวกินแล้วติดเขียวโอ้ยเขียวยังไงเนี่ย เขียว ผักปังเขียวเอาไปเฮ็ดหยังกินในผักปังเนี่ย
ตักฟัง ว่าไป กับ เฮ็ด ลวกท่านก็ออมใส่หอย แต่มื้อนี้บ่มีหอยเฮาได้บ่ได้ออมบ่ได้ซอยเด้อแม่เด้อคันสั่นเด้อมักไหลแม่นี่เป็นคนยิ้มดีนะโอ้เบิ่งดูบ่ซื้อหยังหยามมันซะนะฮะของเจ้าของเองบ่โอ้บ่เป็นหยังนะเอ้ยแม่ขายดีๆเด้อแม่เด้อให้แม่ขายดีๆเด้อครับโอ้ขายดี เอาให้แล้วเนี่ย ได้กำไร เท่าไหร่ล่ะ มาสิบ่เอาดอกมาสิบ่เอาดอก โอ้ยสาธุ ตอนแรกมาสิบ่เอาดอกเพิ่นให้มาก็จำเป็นล่ะเฮ้ยเอาอุดหนุนเพิ่นได้ไปหนังแม่อันนี้เพิ่นให้แต่เฮา ให้เพิ่น ก็ให้เพิ่นเด้ ครับ ต่างคนต่างให้เนี่ยแล้วน้ำใจคนไทย มา ไป กิน ยัง อะ ไง ไร ต่อ ของฟรีน่ะ โอ้หอมอยู่นี่ย้ำเนาะปอกอย่างดีขาวจุนพูนอยู่เลย ครับ ขายที่ไหนครับแม่บาทจัน อืม 5 บาท พักถือตัวอย่างเลย ผักถึกทุกอย่างเลยอันนี้ผักอย่างนี้ผักอย่างนี้ อันนี้พักกาดน้อย อ๋อคือบ่ปล่อยมันใหญ่ก่อนแม่จังให้เอามาขาย เป็น เอา เบียร์ เพิ่นตั้งขายแบบนี้บ่ อันนี้มันกินกับปนแซ่บ อ๋อ เบียร์น้อยๆนี่ อืม แต่ใหญ่ก็นี่มันหยาบ อ๋อมึนเนาะได้หลายก็ได้ คือดีเจเอสเลย ครับนี่แผงข้างนี้เป็นยังไงโอ้โหปุ้ยเพิ่นว่าสร้างมาขายตีเหรอจังไหน ใช่โอ้ ตลาดนี้มีฮอดสร้างมาขายเหรอจังไหน ขายอ้อย ตลาดนี่มีฮอดสร้างมาขายแต่โอ้ยหลายอย่างหลายแนวมีสุอย่างตัวแนวครับแวะมาทางที่โอ้โหขาวจุนพุนอยู่เลย อันนี้น้ำไม่หวาน น้ำไม่หวานกลิ่นแทมน้ำตาลได้เลยน้ำไม่เยอะนี่เพื่อนเบิ่งเต้คนขายแล้วเหรอต่อไปเบิ่งเต้คนขายแล้วเหรอต่อไปก็ยักหนีไปใส่ดอกอันนี้จาน ลอง เท่าไหร่ ซิม นี่ เบิ่ง แม่ ป๊าดคือได้หลายเนี่ย เอาทำไมเฮ็ดหยังอยู่เอาทำไมเอาเลย เดียวไปยัง เอาไปกินซินี่เอาไปไว้ชาร์จตู้เย็นเพราะ เห มัน ลือใจว่ามันถือกว่า เหลือใจหลายมันถือเบิ่งรู้จานละ10 บาทครับเอาใส่ถุงซะแม่เอ้ยผู้สาวเป็นคนขายยังไงน้องล่ะ 5 บาทค่ะ 5 บาทโอ้โหบ่เคยได้เห็นจักเทื่อเด้อว่ะของราคา5 บาทเดียวนี่บ่ค่อยมี แม่นี่หลี เอาไปกินเพราะให้แฟนรายการเหลือใจซื่อๆเนี่ยแม่นบ่อาจารย์ แม่น โอ้ ครับ ตลาดนี้ถือกี่ดีเด้อ คือกันละ5 บาทเป็นเท่าไหร่ครับนั่นฮะ20 บาทได้กระสอบหนึงพุ่นล่ะ ปาติโทเป็นกระสอบจนหาบซิจนหาบซิปาติโท ครับผมยังต่อครับโอ้ถ้ากันอยู่เสาอีกแล้วครับอย่ามาพี่ต่อประเด็น โอ้อันนี้เป็นอย่างเนาะเป็นขายอย่างครับพ่อครับขายอย่างเนาะ พอหมูย่าง หมูย่างแนวนี้เนี่ยนะที่ประเภทว่าหลายคนยันกินมันแล้วอ้วน บ่ว่าน เพราะว่า เขามีของดี กินแล้วเพราะอ้วนครับเพราะว่า แม่ เขามีแนวดี ดักสลายไข ดัก มัน สลายไขมันก่อนสิกินแล้วมันอีกที่ต้องกินดักสลายไขมันไปก่อน 2 แคป วันนี้ ซูล ขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าผู้ใดกินของมันแล้วยันอ้วนเขาสิกินเป็นตัวอย่างเลย ครับ เนาะอาจารย์เนาะเอาเลยสั่ง ตอนหนึ่งพอ ตอนหนึงเอาเป็นชิ้นคุณผู้ชมครับนี่ครับข้อหมูย่าง ครับ หลายคนบอกว่ากิน ยัน แล้ว อ้วน ยันอ้วน มันมันโพด มันโพดต้องขอบอกเลยว่าต่อไปนี้ผู้ใดคิดว่าจะกินของมันแล้วยันอ้วนตัดปัญหานี้ไป แม่น เพราะว่า ครับ ผมกับอาจารย์มนตรีมีผลิตภัณฑ์ดีๆอยากแนะนำนั่นก็คือ ครับดักสลายไขมัน101,000 ต้องขอบอกเลยนะครับ กินก่อนกินเข้า15 นาทีเกิดผลแท้แน่นอน กินเทื่อเดียวเห็นผลเลยทันทีเดี๋ยวผมกับอาจารย์มนตรีสิกินให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน ครับ ได้ข้อหมูย่างมาแล้วน้ำจิ้ม ครับ เนี่ย น้ำจิ้มก็รอหาตัว น้ำจิ้มเนี่ยผม อันนี้ ต้องขอบอกเลยคันประเภทว่าถามหาเนื้อจะปิ้งย่างหรือทอดเนี่ยผมคิดว่าหลังแต่น้ำจิ้มคุณนิด ครับแมน และโดยเฉพาะน้ำจิ้มคุณนิดเนี่ยมีขายอยู่น้ำร้านขายของช่ำร้านเนื้อย่างแดงเฉย ครับ ซึ่งตอนนี้ร้านเนื้อย่างอยู่ข้างๆผมครับ ครับ ลองมาเบิ่งดูถามเบิ่งดู โอเค นั่นคุณผู้ชมครับน้ำจิ้มคุณนิดมื้อนี้ เป็นเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์ แม่ นี่น้ำจิ้มขายพร้อมขายยังไงครับ ขายจัง น้ำจิ้ม ไงครับ ขวดละ20 เอาจักขวดหนึง ครับ ได้ปะ พอแล้ว อาจารย์ครับคันเขาสิกินอาหารปิ้งย่างทอดเนี่ยเขาต้องกินใหม่ๆเด้ ครับ อุ้ยอาจารย์เขาจะได้กินของมันจังซี่เขาต้อง อ๋อ ขอบอกเลย นี่เลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับของดีที่ผมกับอาจารย์มนตรีอยากแนะนำคุณผู้ชม ครับ นั่นบ่กินของให้แซ่บต่อไปบ่ต้องย่านอ้วน แม่น โดยเฉพาะของปิ้งย่าง ครับ มัน หรือ ได้ มันนี่กินเข้าไปเลย นี่คือผลิตภัณฑ์ 101,000 จับดักสลายไขมัน แม่น นะครับในร่างกายออกมาครั้งแรกก็สามารถเห็นผลเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมกับอาจารย์มนตรีกินให้เบิ่งเลยครับกินมื้อละเท่าไหร่ครับอาจารย์ 2 เม็ดครับ 2 แคปซูล ก่อนอาหาร ก่อน ก่อนอาหาร15 นาที 10 ก็ละ2 เม็ดเท่านั้น 10 ถึง 15 นาที ครับ
ไก่ไป 15 นาทีพอดีครับคุณผู้ชม ครบแล้ว วันนี้แนวแซ่บๆของห้องมื้อนี้โอ้สีสันเป็นไปกินน้อยจัง กิน เนาะ ลงไป กินลงไปมากินหยังกินลงไปเลยแต่ถ้ากินปิ้งย่างไอ้แซ่บต้องกินกับ น้ำจิ้มคุณนิด น้ำจิ้มคุณนิดกับคุณผู้ชมครับ ครับ โอ้โหเปิดออกมาก็หอมแล้วแซ่บผมเคยเป็นให้เจอกับน้ำจิ้มคุณนิดอ่ะ เข้ากันดีครับ อืม เมื่อนั้นเขาไปจิ้มกับเห็ดกับแซ่บ อืม เมื่อนี้จิ้มกับหมูกับแซ่บจ้ะ ลองลงไปเป็นไงครับอาจารย์แซ่บปะ แซ่บ โอ้ยแซ่บแบบบ่เคยว่าเปลี่ยนไปยังเจอรสชาติของน้ำจิ้มคุณเนี่ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์เนอะเขากินหมดว่าใดเด้เพราะว่าช่วงต่อไปเนี่ยช่วงแซ่บนัวชั่วเพื่อท้องเอาไว้จะไปกินอยู่คุณพ่อม ครับ แม่นมาล่ะว่าให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับไปช่วงแซ่บนัวชั่วกันเลยเนาะอาจารย์นะครับ ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ คุณกำลังชมรายการครัวนัวชั่ว ช่วงแซ่บนัวชั่วสนับสนุนโดยร้านท็อปเวิร์สรรหามาครบพบกันที่ท็อปเวิร์ร้านสีรุ่งระวีเรื่องสีเรารู้จริงเฮพักส่วนน้ำอุดรจุดพักผ่อนแห่งใหม่ของคุณและครอบครัว เป็นไงครับอาจารย์ครับ ไปมวนอยู่ที่ตลาดมา เมื่อยยังกับตะหังมวน มวนตลอดกับช่วงตลาดถูกชั่ว ครับ ต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงไคลแม็กซ์เลยก็ว่าได้ แม่น นอกเหนือกว่าจากความสนุกมันสิ้นแล้วกลับเข้ามาสู่ช่วงปรุงอาหารแซ่บนัวชั่วของเฮาบัดเนี่ยมื้อนี้นะครับเมนูอย่างก่อนอาจารย์เมนูอย่างก่อน ปลาน้ำตก ปลาน้ำตกมื้อนี้สิเฮ็ดจังไดเดี๋ยวให้กุ๊กโต้งเนี่ยนะครับเป็นคนบอกขั้นตอนวิธีการเฮ็ดปลาน้ำตกนี่เริ่มต้นจากตรงไหนครับกุ๊กโต้งครับ อันดับแรกนะครับเนี่ยเลือกปลาที่ว่าเหมาะสมพอดี ครับ แล้วมาล้างทำความสะอาดดีๆหั่น มะเขือ หั่นเป็นค่ำแล้วก็ไปทอด ทอด ให้มันเหลืองกรอบๆงามๆครับ พอเขาได้ปลาทอดเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาเชียร์ที่ไหนต่อครับพี่โต้งครับ เข้าสิเฮ็ดน้ำย่ำนะครับบัดนี้นี่ เริ่มจากตรงไหนครับ เริ่มจากน้ำพริกเผาครับ ครับ น้ำพริกเผาครับ อ่า ใส่ ครับอ่า ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ครับผมแล้ว น้ำมะนาวประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ด้วยน้ำบอกน้าว น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ ด้วยเข้ม ปรุงด้วยเข้มอีกโอ้หลายรสแล้ว คนน้ำย่ำมันเข้ากันครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำยำเหรอครับ ครับ โอ้ยได้กินแล้วอาจารย์เป็นไงหอมเนาะ ขึ้นมาเลย ครับ ก็ไป ครับ แล้ว นี่ หอมแดงซอยนะครับเนาะ ก็ไปเป็นตะไคร้เนาะครับกับที่นี่ ตามด้วยตะไคร้ ครับ ไข่นี่ใส่ไหลบ่ ใส่ประมาณ4หัวครับ คนเขามันเข้ากันครับตามด้วยข้าวคั่วครับ ครับผม ครับคั่วครั เอา บ ขัวลง ครับพริกป่นครับ ใส่ไหลบ่พริกเนี่ย คนพริกมักเผ็ดเนี่ยก็ใส่เผ็ด ใส่ เนี่ย หลายก็อย่าเผ็ด ครับ มันสิเผ็ดพวก ครับ อ่า คนมันเข้ากันครับบาดที่นี่ ครับ เอาก็ลองชิมเบิ่งครับรสชาติ ที่เมือง เปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กน้อยว่าโน้พอดีครับพอดีแล้ว พอดีแล้ว ใส่หอมซอยหอมร่วมซอยบ้านเฮาอยู่ครับนี่ ครับ หอมเปรย์พวกเป็นแหน่ต้นหอมครับนี่นะครับเป็นว่าเซ็ตเราครับนี่ นี่ แล้วนี่แล้ว ครับ นี่คือเป็นน้ำยำ ครับ ครับพอได้ยังที่แล้ววันนี้เขาเชียร์ที่ไหนวันนี้ เข้ากับทีปลาที่ว่าเข้า ทอด ปลา พักไว้แล้ว ทอดพักไว้แล้วเข้ากับทีมาเลี้ยงที่จานจัดจานครับ ครับ จัดจานเพราะเขาเสียวน้ำย่ำลาด จังไหนต่อครับพี่โต้งครับ เพราะเขาเตรียมจานเตรียมหยังเรียบร้อยนะครับปลาที่เขาพักไว้ทอดแล้วเขาก็เลี้ยงที่จานแบบนี้ครับ ครับผม ต่อไปเขาก็เครื่องราดครับ ครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือหน้าตาของ ปลาน้ำตกครับ ปลาน้ำตกจากร้านเรือนแก้ว
โอ้โหเห็นแล้วเป็นไหนครับอาจารย์ครับ อยากกิน โอ้ยนัว แต่ว่ากินมาได้ ครับกินมาได้เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับทากินที่หลังดีกว่า ครับ หลังจากที่เอาไปให้ลูกค้า ครับ ลองชิมเบิ่งสำหรับกุ๊กแล้วคิดว่าแซ่บหรือไป แซ่บครับ โอ้ยต้องขอบอกเลยอาจารย์เลยไผ่กับวางที่ละ ครับ ย่องเจ้าของ แม่น ผมรู้จักเสือหรอกแม่นบอก เสือมันเขาบอกเสือจะเสือ แมนบ่เสือจักเสือต้องให้ลูกค้าเท่านั้นเป็นผู้การันตี แม่นครับ ร้านอาหารสิมาบอกว่าเจ้าของแซ่บเขาบ่เสือเอาเป็นว่ามือนี้ถ้ากุ๊กต้องบอกว่าแซ่บแล้ว ครับแซ่บดีครับ เขาจะเอาไปให้ลูกค้าลองชิมเนี่ย ครับครับบ่เป็นครับที่เมืองครับร้านอาหารแก้วปลาน้ำตกปลาครับแซ่บ เอาผมเอากันกุ๊กบอกว่าแซ่บเอาเป็นว่าไปลองชิมน้ำกันไปการันตีกับลูกค้าน้ำกันดีกว่าว่าแซ่บนัวชั่วบอกครับคุณผู้ชมครับไปครับคุณผู้ชมครับมาครับคุณผู้ชมครัวนัวชั่วคุณผู้ชมครับเมนูที่บอกว่าแซ่บที่สุดใน3โลกของร้านอาหารเรือนแก้วตอนนี้นะครับ มาอยู่ที่นี่แล้ว เป็นยังไงอาจารย์เป็นแต่แซ่บปะ หน้าตาว่าสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลยว่าท่านแต่รสชาติสิเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่แก้วเนี่ยลองชิมเมืองซะก่อนที่เสิร์ฟให้กับลูกค้าเนาะลองชิมดูหน่อยครับพี่แก้วแซ่บปะ เพื่อความมั่นใจ แมนบ่แซ่บไปปรุงไหม ปรุงไม่ คันว่าแซ่บเราจัดเลย เป็นไงครับพี่แก้ว แซ่บค่ะ โอ้โห แซ่บ แซ่บประสานจี๊ดจัดดีบ่เชื่อ เจ้าของร้านก็โดยมากก็บอกอย่างนี้นะมาของเจ้าของ เสื้ แซ่ อบ ห ร้า ลาน ย ที่เขาไปเฮ็ด ทุกร้าน สิ ครับ เลย เขาบ่เสือ ครับ ลูกค้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้การันตี แม่นแล้ว เมื่อนี้เขาได้รับเกียรติจากนะครับนิสิตนักศึกษาจากบริษัท NT Union ครับ จัดส่งนักเรียนไปประเทศญี่ปุ่น เมืองนอกเมืองหน้า ครับผมมาร่วมสังสรรค์กันอยู่นี่นะครับถือโอกาสสวัสดีสาวๆทุกคนครับสวัสดีจ้า สวัสดีทั้งขาดน้ำครับ สาวเสื้อแดงด้วยครับผมสาวเสื้อแดงทั้งคุณ บอแมนสาว โอ้จริงเอานะครับเดี๋ยวถามหน่อยนะครับสาวๆเนี่ยตกลงเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นคณะอาจารย์ครับ เป็นสตาฟค่ะ เป็นสตาฟเนอะไม่ใช่สตาฟนี่คืออย่างอาจารย์ กับหัวหน้าแล้ว โอเค ทีมเลย โอ้หัวหน้าทีมอันนี้เหมือนกันไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นสตาฟเหมือน เป็น กัน สตาฟเหมือนกันนะครับวันนี้ถามหน่อยว่าสตาฟนะครับของบริษัท NT Union เนี่ยมาทานข้าวที่นี่บ่อยไหมครับ ก็พอสมควรค่ะ ตอนนี้ถามเพิ่นแน่ว่าเมนูนี่มันเคยกินบ่ ถามหน่อยมาบ่อยๆอย่างนี้นะครับเคยกินปลาน้ำตกไหมครับ เคยค่ะ คนสวยเคยไหมครับ เคยค่ะ เคยคนสวยครับเคยไหม เคยค่ะ โอ้ย ทั้งนี้ดีทั้งเสือขาวๆเคยกิน ก็ บ่ มา ครับ กินแสดงว่าเมนูนี่เป็นซิกเนเจอร์อีหลี ไม่เคยค่ะ บ่เคยกิน บ่เคยกิน อันนี้ต้องลอง ถ้าใครไม่เคยต้องได้ลอง แต่ถ้าเคยแล้ววันนั้นกับวันนี้ต่างกันนะจ๊ะคนสวยนะ รสชาติวันนั้นจะเป็นยังไง วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวให้สาวๆชิมให้หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงลองชิมให้หน่อยครับลองชิมให้หน่อย อา ครับ วุธ ทุกคนได้ลองซิมเมนูนี้แล้วนะครับออกปากเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าแซ่บหลายเอาให้สาวๆทุกคนนะครับการันตีช่วยหน่อยนะครับว่าเมนูปลาน้ำตกจากร้านเรือนแก้ว เป็นยังไงครับเป็นยังไงแซ่บนัวชั่วพี่แก้วครับนอกจากเมนูที่เขาได้เห็ดมื้อนี้นั่นก็คือปลาน้ำตกแล้วเนี่ย ค่ะ สำหรับทางร้านเรือนแก้วของเรามีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำอีกนะครับพี่แก้ว นี่ก็เป็นยำถั่วพูค่ะ ครับผม ยำตัวปู แล้วก็เป็นปลาสมุนไพร ครับ ค่ะ แล้วก็หมึกมะนาว ครับ ต้มซี่โครง ครับ หมูอ่อน อ๋อเมนูที่ว่านี่คือเป็นเมนูที่ ค่ะ เป็นเมนูหลัก เป็น เม เม นู นู ห ห ลั ลั ก ก ของร้าน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูที่พี่แก้วจากร้านอาหารเรือนแก้วเป็นคนแนะนำ ครับ ค่ะ และครับผู้ชมก็บอกว่าอยากมาลองชิมเบิงร้านของเขาตั้งอยู่ใสบอกคุณผู้ชมได้ป่ะครับ ได้ค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างสี่แยกหนองสำโรงกับสี่แยกบ้านเลื่อมนะคะ อยู่ระหว่างกลางเลยค่ะ ครับ ที่นี่ร้านเฮาปิดเปิดถึงเวลาเท่าไหร่ครับ ครับผม เปิดก็5 โมงเย็นค่ะถึง6 ทุ่ม โมงแรงฮอด ค่ะ 2 ทุ่มเวลากินข้าวแรงอ่ะเนาะ แม่ ค่ะ แม่ ส่วนที่นี่ถ้าอยากสิกินสมมุติเฮาสิโทรทางจองที่ไม่มีงานเลี้ยงหรือว่ามากินกับครอบครัวจังซี่แหละครับนี่ฝาก โท เบ ร อร์ จองได้ค่ะ เบอร์ 0812631986 ค่ะ ครับ ถ้าว่ามาจากครัวนัวแซ่บเนี่ยนะคะ ครับ ก็จะลดให้ 10% ทันทีเลยค่ะ โอ้ยถ้าบอกว่ามาจากรายการครัวนัวชั่ว ค่ะ นะครับลดให้ทันทีเลยอย่าลืมครับเบิ่งรายการนี้อยากลองมาสัมผัสบรรยากาศดีๆกินข้าวแซ่บๆนะอาจารย์เนาะ ครับ มาเจอกันได้ที่ร้านเรือนแก้วครับ ค่ะ วันนี้
ผมกับอาจารย์มนตรีพร้อมด้วยทีมงานผมคงจะต้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับพี่แก้ว ค่ะ ที่อำนวยความสะดวกสบาย ครับ ในทุกสิ่งทุกอย่าง เมนูกับบ่ห่วง แมน อืม และมื้อนี้นะครับทั้งรายการของเรากับผมมียังที่สิทธิ์มอบตอบแทนน้ำใจของพี่แก้วเจ้าของร้านนะครับ ค่ะ นอกจากกระเช้าเครื่องครัวจากร้านท็อปเวอร์ขอมอบเป็นที่ระลึกและก็เป็นความทรงจำดีๆ กับรายการของเรานะครับพี่แก้วนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับครับผม ค่ะ หลายคนถามว่าผมกับอาจารย์มนตรีไปหากินยูทูบมองยูทูบที่มีเคล็ดลับอย่างดีกินหลายๆคือบ่อ้วนตอบเลยครับเคล็ดลับของห้องไปกินฟรีครับ แมนอยู่ครับ แต่เขามีเคล็ดลับ นี่เลยครับ ผลิตภัณฑ์101,000ควบคุมน้ำหนัก ดึงดัดสลายไขมันในร่างกาย ซอยให้ร่างกายดึงเอาไขมันสะสมมาใส่เผาผลาญเป็นพลังงาน กินมื้อละเทื่อละ2 เม็ดกินก่อนอาหาร15 นาที แล้วบัดนี้อยากกินหยังกินลงไป กินง่ายๆบ่มีอันตรายหมดกังวลกับการกินไหลแล้วย่านอ้วน หากท่านมีปัญหาเงาแขนใหญ่เงาขาใหญ่ ขี้โพหลาย ปัญหานี่สิเบิดไป เมื่อท่านใส่ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนัก ดัดสลายไขมัน101,000 สนใจติดต่อผลิตภัณฑ์กับผม DJS หนุ่มเจ้าสำราญ087-077-7213 หรือติดต่อผมอาจารย์มนตรีวรกร0817990191 ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมกับอาจารย์มนตรีนะครับมาที่ร้านอาหารเรือนแก้ว แก้วครับ ก่อนที่สิจากร้านเนี่ยต้องขอบคุณหลายสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนรายการ ครับ ร่วมเดินทางมาพร้อมกันกับรายการเฮา ครับ ครับเรื่องบันไดเลยขอบคุณอย่างมากมายครับสำหรับร้านท็อปเวอร์ครับร้านค้าของคนอุดรธานีครับ ขอบคุณสวนน้ำเพย์พอร์ตครับ และก็ขอบคุณหลายๆครับร้านสีรุ่งระบีเรื่องสีเรารู้จริง ขอบคุณสำหรับโตโยต้าชัวครับ ครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นครับเวลาของรายการของเราเมื่อลงแล้วครับผมกับอาจารย์มนตรีพร้อมด้วยทีมงานก็คงจะต้องถือโอกาสลาคุณผู้ชมกันไป สัปดาห์หน้าเอาสิพาคุณผู้ชมไปกินข้าวยุ่มองไหนให้แซ่บแล้ว น้ำก้นเข้าไป แม่นครับ น้ำห้อยเข้าไป แมนครับผมไปสนุกม่วนเช่นกันครับตลาดถูกชั่วป่ะ ครับ มื้อนี้ไปสักก่อนได้จ้ะเนาะ ครับผม เมื่อยแล้วดึกแล้วโอ้ยกินอิ่มแล้วก็ไปหานอนต่อไปล่าคุณผู้ชมกันไปพร้อมๆกันดีกว่าครับอาจารย์ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ร้านที่เฮามามื้อนี้ซื้อร้านอีหยังระหว่างข้อ1ร้านอาหารเรือนแก้ว และข้อ2ร้านอาหารเฮือนแก้ว รู้คำตอบส่งคำตอบของท่านมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0870777213 เพื่อรับเสื้อตัวสวยๆจากทางรายการของเฮา2 ท่าน เด้อพี่น้องแม่ค้าอยู่ไสแม่ค้า นี่ดิ แม่ค้าอยู่ไส นี่ดิ เอ้าแม่ค้าขึ้นนิ่งกันเพราะจะขายของติ๋วจะไหน นี่ลูกค้าแล้วเนี่ยว่ามัน ลูกค้า อันนี้ลูกแม่ค้า บอก อันนี้เขาเอิ้นผักอย่างครับกินสักก้อนกินสักก้อนลูกกินสักก้อนกินสักก้อนกินให้ยิ้มสักก้อนกลืนสักก้อนจังให้เบ้าก็ได้ กินนี่ยังล่ะกินมะเขือป่ะลูก อุ้ยสิใส่เวลากลืนอีกก่อนอยู่ดอกไปเฮาไปหายางต่อซะอาจารย์จังให้บ่ฮู้กับบ่ฮู้แล้วว่ามันผักหยัง เอาคือถือแค่ โอ้เนาะ อันละ10 อันละ10 บาท อันนั้นด้งเท่าไหร่ครับน่ะ โอ้ดงหมดแล้วนะโอ้ เอากระด้ง เป็นถักจะว่าถัก เท่ครับ ดงหมดแล้วโอ้ยเนาะตอกย้ำกบบ้านนอกกระด้งเท่าไหร่ว่าซะนะ นั่นยังล่ะเขาเอิ้นซื้อหยั เอา ง เอิ้นนี่หยังครับ ขนมปังใบายหมู ปังหยังครับโอ้ขนมปังหน้าหมูหยองสิไปใบหมูจังได๋โอ้นายหลายเด้หวานเบิดทุกอย่างเด้มักน้าวก็หวานเด้ล่ะ จ้าหวาน มักน้าวไก่พันธุ์มักน้าวไก่พันธุ์จากสมไก่เป็นหวานแล้วเดี๋ยวนี้มาอยู่แผงนี่ครับครับแต่คันเว้าอยู่บ้านเนาะเขาเอิ้นมักมะเบือ บ่ล่ะ มักน้าวหวานนี่นะแม่นบ่ น้าหน่อยแต่ว่ามันหน่วยใหญ่ มักน้าวหน่อยอันนี้ขายที่ไหนเนี่ยผู้ใดไม่ผิดครับสวัสดีครับผมมาที่ไหนแม่ มาอย่าง โอ้ว่ามันเป็นหนี้เพิ่นจังดอกแม่เรา เฮ้ยนี่แม่มาเบียดชื่อมาซะนะว่ามันเป็นหนีมาช่วงหนีเพราะสนามไม้ไหนแม่นี่แม่ได้ยัง ซื้อ ไง ยังล่ะครับนี่โอ้หลายแนว ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะ 1แล้ว กินได้เลย กินได้เลย
กินได้เลยบอก แต่ต้องปอกถุงออกก่อนเด้ปอกถุงก่อนเด้ มันยิงสิ ไปยังกินกัดถุงกิน ได้ละแม่ เหมาะสมพอดีที่ว่าตัวใหญ่ๆเล็กน้อยตัว8 โล 9 โลนี่นะครับโอ้แต่เข้าเทียบ 8 โล9 โลอาจารย์นะมันหนักเกินไปเนาะ 8 เอา จิต